สวัสดีครับนี่คือรายการ Orcas Story เรื่องเล่าเขย่าขวัญเราพบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์อย่าลืมนะครับถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามแต่สิ่งที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังแต่ถ้าใจคุณไม่กล้าพอโปรดอย่ารับฟังคนเดียววันนี้ Orcas Story นำเสนอเป็น EP ที่75รับขันคำสัญญาที่พูดแล้วนะมันทำไม่ได้มันก็ไม่ต่างอะไรกับคำโกหกล่วงหน้าเรื่องราวนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับน้องใหม่ที่เข้ามาทำงานในบริษัทของเราคือว่าเรารับเธอเข้ามาก็เพราะว่าต้องหาคนมาแทนตำแหน่งของน้องก้อยซึ่งเธอนั้นได้ลาออกไปเพื่อที่จะไปแต่งงานแล้วก็ย้ายไปอยู่กับสามีเธอที่ต่างประเทศเพื่อไปดูแลกิจการอะไรต่างๆนั่นแหละครับและเรื่องราวของน้องก้อยนั้นตอนที่ได้พบกับสามีของเธอนั่นแหละก็เป็นเรื่องราวที่หนักแล้วก็วุ่นวายกันทั้งบริษัทเลยก็ว่าได้และผมจะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังนะครับเพราะเรื่องนี้มันมีอาจารย์ครับเข้าไปเกี่ยวพัวพันกับเขาด้วยยังไงก็ไม่รู้แต่ว่าเรามาฟังเรื่องของเด็กใหม่กันก่อนดีกว่าเรื่องราวนี้นะครับมันเริ่มต้นที่ตอนเช้าวันจันทร์มันเป็นวันที่ทุกคนเกลียดกันนะผมว่าตอนนั้นผมจอดรถที่ลานจอดด้านล่างแล้วมันก็มีภาพที่วิ่งเข้ามาในหัวผมคือมาพร้อมๆกันเป็นร้อยภาพเลยแล้วมันก็มาพร้อมกับอาการปวดหัวจี๊ดอย่างแรงภาพแรกเป็นภาพของหญิงชราคนหนึ่งนอนนิ่งอยู่ในโรงพยาบาลบนเตียงเลยนะครับสายน้ำเกลือกับสายที่ใช้ปล่อยยาเข้าสายเครื่องช่วยหายใจมันพันพัวเต็มไปหมดเลยแล้วก็มีภาพอีกเป็นร้อยเลยที่ผมบอกไปแล้วนะครับผมเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยซึ่งในตอนนั้นผมไม่สามารถจะจำอะไรได้เลยหลังจากที่ภาพมันทะลักเข้ามาคือผมต้องนั่งนิ่งๆเหมือนอย่างเคยอยู่ในรถสักพักหนึ่งเลยเพื่อให้อาการปวดหัวมันหายไปก่อนซึ่งผมไม่ได้เป็นอย่างเงี้ยนานแล้วก่อนหลังจากที่อาจารย์ไม่ได้เห็นผมเป็นเครื่องสแกนผีไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับแต่ก็ยังคงมีภาพเข้ามานะครับคือมันมีภาพเข้ามาเรื่อยๆแหละครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้สนใจอะไรแต่สำหรับงานนี้ผมมีความรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ติดอยู่ในใจเพราะภาพชุดที่เข้ามาเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของสองแม่ลูกที่ตัวแม่นะครับผมป่วยหนักแล้วลูกสาวก็หาวิธีช่วยแม่โดยที่ผมเห็นว่าเธอคนนั้นบูชาอะไรบางอย่างที่ได้รับมาจากน่าจะเป็นคนทรงเจ้านะเพราะภาพที่เห็นมันเป็นโต๊ะหมู่บูชาของสายดำทางนั้นเลยจากนั้นมันก็มีภาพที่ทำให้ผมขนหัวลุกเพราะว่ามันเป็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งอยู่ในชุดตัวพระในละครนอกแต่ชายคนนั้นสภาพแบบเป็นซากศพแห้งๆผิวกายแตกออกแบบจนเห็นเส้นเอ็นกล้ามเนื้อแห้งๆภายในที่ใบหน้าผิวหนังที่แห้งมันก็รีบติดกับกะโหลกที่ดวงตาข้างซ้ายกลวงมันกลวงโบลงไปเลยดวงตาด้านขวาผิวหนังที่แห้งมันยุบตัวลงจนทำให้ลูกตาข้างขวานั้นมันเหมือนกับว่ามันโปนออกมาเป็นลูกกลมๆเหมือนกับว่ามันจะหลุดออกมานอกเบ้ากันเลยชายคนนั้นคอยเฝ้าติดตามหญิงคนที่เป็นลูกไปทุกที่ไม่ว่าเธอจะทำอะไรไปไหนก็จะมีร่างของชายที่เป็นตัวพระในละครนอกคนนั้นนะครับผมตามไปทุกที่แต่วิญญาณของชายคนนั้นนะครับไม่ได้ทำร้ายอะไรเธอนะแต่กลับเป็นว่าเขาช่วยให้แม่ของเธอหายจากอาการป่วยช่วยยังไงล่ะครับภาพที่ผมเห็นเป็นภาพที่สยดสยองเพราะว่ามันฝังอยู่ในความทรงจำของผมจนถึงทุกวันนี้กันเลยภาพในชุดนั้นมันเริ่มต้นที่ภาพลูกสาวไปหาแม่ที่โรงพยาบาลหลังจากที่ไปรับอะไรมาบูชาบางอย่างซึ่งมีวิญญาณของชายคนนั้นติดตามมาด้วยพอไปถึงเตียงของแม่ในขณะที่แม่กำลังหลับสนิทอยู่ภาพต่อมามันคือภาพของวิญญาณของชายในชุดตัวพระละครนอกนั่นแหละครับเดินเข้ามายืนอยู่ใกล้ๆแม่ของเธออีกฝากหนึ่งของเตียงและก็ใช้มือทั้งสองบีบคอของแม่เธออย่างแรงจนแม่ของเธอลืมตาขึ้นมาแบบแทบตาจะทะลักออกมาเลยแล้ววิญญาณของชายคนนั้นก็ดึงเอาวิญญาณของหญิงแก่อีกคนหนึ่งออกมาสภาพคือเป็นหญิงแก่มากเหี่ยวไปทั้งตัวเลยซึ่งไม่ใช่วิญญาณของแม่เธอเพราะหญิงชราคนนั้นผมทั้งฟูแล้วก็งอกไปทั้งหัวแต่งตัวเป็นชาวบ้านสมัยก่อนแบบที่ใส่เสื้อแขนกระบอกนุ่งผ้าถุงอะไรประมาณนั้นนะครับแล้ววิญญาณของชายคนนั้นคือผมว่าต้องมีฤทธิ์มากแน่ๆเลยเพราะว่าสามารถจะดึงวิญญาณที่แอบแฝงอยู่ในร่างของแม่เธอได้และก็เคลื่อนกระเด็นออกไปที่สุดปลายห้องเลยจากนั้นภาพต่อมาอีกชุดมันเป็นภาพที่ชายคนนั้นตามไปบีบคอแล้วยกหญิงชราคนนั้นขึ้นด้วยมือข้างซ้ายเพียงข้างเดียวเท่านั้นซึ่งมันทำให้หญิงชราคนนั้นลอยขึ้นเหนือพื้น
ภาพที่หญิงชราดิ้นทุรนทุรายมันมาเป็นชุดๆเลยจากนั้นชายคนนั้นก็ใช้มือขวาจับที่ข้อมือซ้ายของหญิงชราแล้วก็กระชากอย่างแรงจนแขนของหญิงชราคนนั้นหลุดออกมามันเป็นภาพเมือกสีดำๆมันพุ่งกระฉูดออกมามันคือภาพที่ติดตาจริงๆแต่ภาพที่ติดตาหนักกว่านั้นคือมันเป็นภาพที่ชายที่อยู่ในชุดตัวพระละครนอกทรงเครื่องเต็มยศเลยอ้าปากกว้างมากๆมันทำให้เห็นว่าฟันที่อยู่ในปากมันเป็นเขี้ยวที่แหลมคมและงูอยู่เต็มทั้งปากเลยจากนั้นก็เอาแขนที่กระชากหลุดออกมานะค่อยๆใส่เข้าไปในปากแล้วก็เคี้ยวแขนของหญิงชราคนนั้นด้วยความอร่อยซึ่งมันเป็นภาพต่อเนื่องกันแบบวิต่อวิเลยจากนั้นชายคนนั้นก็ปล่อยมือให้ร่างของหญิงชราคนนั้นล่วงลงมากองกับพื้นและก็เป็นภาพที่เขาพุ่งเข้าไปแบบงับทั้งหัวของหญิงชราคนนั้นเลยมันหายเข้าไปในปากที่มันอ้าได้เกินความสามารถของมนุษย์ทั่วไปและก็กัดทีเดียวตรงที่คอร่างของหญิงชราก็ล้มลงกับพื้นพร้อมกับมันเรียกว่าเลือดก็ได้นะแต่มันเป็นเมือกเหนียวสีดำสนิทมากกว่าค่อยๆทะลักออกมาแล้วชายคนนั้นก็เคี้ยวหัวของหญิงชราเหมือนกับว่าหิวกระหายแล้วก็อดอยากมานานจากนั้นมันก็ยังมีภาพที่สยองยิ่งกว่าสยองเข้าไปอีกคือชายคนนั้นกำลังกระชากร่างของหญิงชราฉีกออกเป็นชิ้นๆแล้วก็กัดกินไปเรื่อยๆในวินาทีนั้นที่สมองผมกำลังประมวลผลของภาพเป็นเรื่องราวอยู่นั้นผมก็ได้ยินเสียงเคาะกระจกอย่างลั่นเลยปังเธอคือพิมพ์ครับน้องสาวพี่วิรัตจาก EP ที่69ควันทูบนั่นเองเธอเพิ่งมาถึงแล้วเธอก็จอดรถอยู่ติดกับผมเลยและเธอก็เห็นผมนั่งอยู่ในรถสักพักหนึ่งแล้วเธอก็สงสัยเธอก็เลยมาดูว่าผมทำอะไรไม่ลงไปสักทีผมบอกเลยว่าผมตกใจซะยุ่งโยงเลยภาพในสมองผมมันหายไปหมดเลยแล้วเธอก็กวากมือเรียกผมให้รีบลงมาจากรถพอผมเปิดประตูลงมาปุ๊บเธอก็ยิงมาเป็นชุดเลยว่านั่งอยู่ทำไมไม่ได้ขึ้นไปทำงานวันนี้ไม่มีพนักงานใหม่มารู้หรือเปล่าและก็อีกยาวเลยถ้าไม่ติดว่าเป็นลูกน้องของลูกพี่สุดที่รักของผมแล้วก็เธอโดนชุดใหญ่แน่ๆและผมก็ตั้งฉายาให้เธอว่าพิมพ์K9ในตอนที่ผมกำลังเก็บของเพื่อที่จะขึ้นไปข้างบนนะครับผมก็นึกขึ้นได้ว่าเมื่อวานที่บ้านของผมใช้ให้ผมไปซื้อผลไม้มาจัดกระเช้าเพื่อไปเยี่ยมคุณปู่ให้ผมไปซื้อที่ตลาดอตกนะครับผมมันก็เลยมีเหตุให้ผมต้องมีเรื่องคาใจคือในตอนที่ผมกำลังรอให้เขาจัดกระเช้าอยู่ผมเองดันเหลือบไปเห็นผลไม้อะไรบางอย่างที่ผมไม่รู้จักคือลูกมันขนาดใหญ่กว่าพุทรานิดหน่อยนะครับสีมันออกม่วงแดงฉ่ำๆเปลือกมันดูบางๆนะครับก็น่ากินอยู่เหมือนกันนะผมก็เลยถามเจ๊เจ้าของร้านว่าเจ๊ครับนั่นลูกอะไรครับพร้อมกับชี้ไปที่กล่องผลไม้กล่องนั้นที่เจ๊เขาจัดใส่กล่องแล้วก็เรียงไว้อยู่ด้านหลังซึ่งมีผลไม้อื่นๆอีกมากมายนะวางเรียงรายกันอยู่เต็มไปหมดเลยเจ๊เขาเหมือนกับว่าไม่ได้สนใจในคำพูดของผมเลยเจ๊เขายังคงนั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่แล้วก็พูดเหมือนกับว่าแบบพูดลอยๆว่าลูกไหนผมถึงกับสูดหายใจเข้าเต็มปอดเลยเพื่อทำให้ผมใจเย็นๆและถามใหม่อีกครั้งคราวเนี่ยผมระบุพิกัดเลยเจ๊ครับไอ้ลูกที่มันอยู่ข้างซ้ายขององุ่นแดงนะครับผมใต้กล้วยข้างขวาติดกับส้มด้านล่างเป็นแตงโมมันคือลูกอะไรครับดูสิคราวเนี่ยเจ๊จะตอบยังไงคือเจ๊ก็เงยหน้าขึ้นมาพร้อมกับถอดแว่นอ่านหนังสือถอนหายใจเล็กน้อยก่อนที่จะพับหนังสือพิมพ์ภาษาจีนซึ่งเสียเยื่อเป่าแล้วก็ม้วนให้แน่นจากนั้นก็ลุกขึ้นยืนใช้หนังสือพิมพ์ที่ม้วนอย่างแน่นชี้ไปที่ตรงกล่องผลไม้ที่ผมไม่รู้จักเลยแล้วก็พูดว่าเนี้ยเขาเรียกว่าลูกไหนเธอพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นแต่ผมรู้สึกโง่ยังไงไม่รู้แต่ผมก็ยังคิดบวกนะครับว่าต้องมีคนคือมันต้องมีใครสักคนที่ไม่รู้แบบผมอีกแน่ๆผมก็เลยจัดมาเลยคือซื้อมานะครับ2 โลกะว่าวันเนี้ยตอนเช้าจะเอามาให้พวกน้องๆที่ออฟฟิศมันดูผมเชื่อเด็กๆพวกนั้นต้องไม่รู้แน่ๆผมรีบแบกกล่องลูกไหนขึ้นไปเลยพอเข้าไปในห้องประชุมผมวางกล่องลูกไหนไว้กลางโต๊ะซึ่งตอนนั้นมีพนักงานอยู่ถึงประมาณ30 คนนะก็คือทั้งบริษัทนั่นแหละครับแล้วผมก็ถามทุกคนว่าทุกคนรู้ไหมนี่คือลูกอะไรแล้วทุกคนก็หันมามองที่ผลไม้ในกล่องนั้นแล้วก็พูดพร้อมกันว่า
ลูกไหนอ้าวมันรู้จักกันทุกคนเลยเหรอเนี่ยนี่ผมโง่อยู่คนเดียวจริงๆเหรอเนี่ยแล้วเจ้าแม็กก็ลุกขึ้นแล้วก็พูดว่าลูกไหนหรือลูกพัมเป็นชื่อเรียกผลไม้สดทั้งคู่เพียงแต่ลูกไหนเป็นชื่อภาษาไทยและลูกพลัมเป็นชื่อภาษาอังกฤษส่วนคำว่าไหนเนี่ยเป็นคำที่ปรากฏในพจนานุกรมไทยฉบับราชบัณฑิตยสถานให้ความหมายว่าคำว่าไหนเป็นคำที่ยืมมาจากภาษาจีนส่วนลูกพรุนก็คือลูกไหนหรือว่าลูกพัมนั่นแหละครับเอาไปแปรรูปคือเขานำมาอบแห้งนั่นเองผมถามจริงๆครับว่ามันกิน Google หรือว่ากินวิกิพีเดียเป็นอาหารเช้ากันหรือเปล่าเนี่ยและไอ้เจ้าแม็กมันจะขึ้นมาพูดทำไมมันยิ่งทำให้ผมดูโง่ซ้อนโง่ลงไปอีกหลังจากที่เสียงหัวเราะผ่านไปพิมพ์เธอก็เข้ามาในห้องพร้อมๆกับหญิงคนหนึ่งตัวเล็กๆผิวขาวมากๆตาโตคือผมเธอยาวมากๆยาวแบบถึงสะโพกเลยและก็แนะนำตัวว่าเธอชื่ออายเพิ่งมาทำงานใหม่ในตำแหน่งของก้อยคือช่วยประสานงานร่วมกับแอนนั่นแหละครับซึ่งน้องอายอยู่ภายใต้การดูแลของผมและแวบแรกที่ผมเห็นเธอมันก็มีภาพชุดหนึ่งเข้ามาในหัวผมอีกแล้วเป็นภาพของน้องอายนะครับยืนอยู่ตรงหน้าผมที่เดิมในห้องประชุมนั่นแหละแต่ว่าที่ด้านหลังของเธอตรงหน้าประตูทางเข้าผมเห็นชายคนนั้นชายที่อยู่ในชุดตัวพระละครนอกยืนพิงประตูแล้วก็กอดอกอยู่และก็จ้องมาที่ผมด้วยดวงตาที่มีเพียงข้างเดียวเท่านั้นมันเป็นภาพซ้ำๆอยู่อย่างนั้นกันประมาณสัก 3-4 ภาพนั่นแหละครับแต่ผมเรียกสติตัวเองกลับมาได้ก่อนที่จะมีคนเห็นว่าผมตกอยู่ในภวังค์ของการเห็นภาพจากนั้นผมก็กลับไปที่ห้องทำงานพร้อมๆกับพิมพ์แอนแล้วก็น้องอายเพื่อคุยกันในเรื่องของรายละเอียดของงานนะครับว่าจะต้องทำอะไรกันบ้างแต่เมื่อกลับมาถึงห้องแล้วมันก็เกิดเรื่องขึ้นคือว่าผมเห็นถึงอาการผิดปกติของน้องอายตั้งแต่ตอนที่ออกจากห้องประชุมใหญ่แล้วนะคือเธอมีอาการแปลกๆคือเหมือนกับว่าเธอเป็นคนผิวขาวนะครับผมผิวขาวอยู่แล้วเลยแต่ว่าอยู่ๆเธอก็มีอาการหายใจขัดๆแล้วตัวเธอมันก็เริ่มแดงขึ้นมาทั้งที่แขนแล้วก็ใบหน้าและเมื่อทุกคนเข้าไปในห้องทำงานผมอย่างเรียบร้อยพอผมปิดประตูห้องทำงานอายก็หันกลับมาคือมองหน้าผมด้วยสายตาที่แข็งกระด้างเหมือนกับว่ามีความแค้นกับผมมาในชาติปางก่อนเลยแล้วอยู่ๆอายก็ตะคอกผมเสียงดังออกมาว่ามึงอย่ามาเสือกเรื่องของกูอีนี่เป็นของกูแล้วอายก็พุ่งตรงเข้ามาหาผมแบบว่าจะเข้ามาบีบคอแต่ในจังหวะนั้นคือตั้งแต่ตอนที่ผมเห็นเธอผิดสังเกตตั้งแต่ออกจากห้องประชุมมาแล้วผมก็ปลดสร้อยคอที่ติดเหรียญปู่ห้อยเอาไว้ออกมาเลยพอดีกับจังหวะที่อายตะคอกผมแล้วก็พุ่งเข้ามาใส่ผมผมก็ได้มีจังหวะเอาสร้อยคอเหรียญปู่คล้องที่คอเธอพอดีแล้วอายเธอก็ถอยหลังไปแล้วก็หมดสติอายเขาหลับไปประมาณ20 นาทีนะครับพอเธอลืมตาขึ้นมาอายตกใจมากรีบลงไปนั่งกับพื้นแล้วก็พนมมือไหว้ผมเลยก่อนที่จะพูดว่าพี่คะอย่าไล่หนูออกเลยนะคะหนูมีแม่ต้องดูแลแม่ป่วยทำงานไม่ได้แล้วเธอก็หลั่งน้ำตาออกมาซึ่งอายเธอก็ยังบอกอีกว่าหนูเป็นอะไรก็ไม่รู้พี่อย่าโกรธหนูเลยนะคะหนูไม่รู้หนูไม่ได้ตั้งใจพิมพ์เธอมองหน้าผมแบบสายตาของเธอเหมือนกับว่าเธอก็จะร้องไห้ตามน้องเหมือนกันและก็พูดคำที่ผมเกลียดมากๆแล้วผมก็ไม่ได้ยินคำนี้มานานแล้วด้วยว่าแล้วเราจะทำยังไงกันดีอีกแล้วเหรอเนี่ยผมต้องรับผิดชอบเรื่องนี้อีกแล้วเหรอผมไม่ได้ตอบนะครับแต่ผมเดินไปที่ตู้ในห้องทำงานผมแหละเปิดตู้ชั้นบนแล้วก็หยิบเอาน้ำมนต์ของอาจารย์มาเทใส่แก้วลายพระเวทกำกับก่อนจะส่งให้อายเธอดื่มกินเข้าไปจากนั้นผมก็เอาผงกำยานผสมกับน้ำมนต์นิดเดียวครับให้เป็นพอเหนียวขึ้นรูปจากนั้นผมก็เขียนอักขระที่หน้าผากของเธอผมทำตามที่อาจารย์สอนทุกอย่างแต่ว่าอย่างที่รู้กันนะครับกำลังเวทของผมมันต้อยต่ำหรือมันต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากถ้าจะเอาไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ผมทำได้แค่ป้องกันหรือบรรเทาได้ชั่วคราวเพียงแค่นั้นผมคิดในใจนะว่าถ้าจะให้ช่วยงานนี้ต้องถึงมืออาจารย์อยู่ๆแล้วพิมพ์เลยก็พูดขึ้นว่าเอายังไงจะช่วยหรือไม่ช่วยตกลงเธอเป็นน้องสาวของเจ้านายหรือว่าเป็นเจ้านายผมแต่ถ้าดุอย่างเงี้ยนี่มันเป็นแม่ผมจะชัดนะเนี่ยดุจริงๆน่าจะเอาไปอยู่กับพวกเคนายมากกว่านะผมก็เลยบอกน้องอายไปว่าอยากจะให้ผมช่วยหรือเปล่าเธอไหว้ผมทั้งน้ำตาแล้วก็พูดว่าพี่คะพี่ช่วยหนูด้วยนะคะหนูไม่อยากเป็นอย่างนี้ผมก็เลยตอบกลับไปว่างั้นเราคงต้องไปหาอาจารย์กันแล้วล่ะจากนั้นเราก็เดินทางไปหาอาจารย์ที่บ้านกันแต่ว่าวันนี้ผมรู้สึกว่ามันรู้สึกชัดๆเลยนะครับว่ามีวิญญาณติดตามผมซึ่งเธอมาในรูปแบบของน้องสาวเจ้าของบริษัทกับผู้ช่วยของเธอสรุปแล้วในรถผมมีน้องอายน้องแอนและก็พิมพ์
ซึ่งไม่รู้ว่าไอ้2 คนหลังนั้นมันจะมาทำไมในระหว่างทางนะครับอายเล่าให้ฟังอย่างหมดเปลือกเลยว่าเรื่องราวนั้นมันเป็นมาอย่างไรเรื่องราวมันเริ่มต้นที่แม่ของเธออยู่ดีๆก็มีอาการแปลกๆคืออยู่ๆก็มีอาการปากเบี้ยวและมือมีอาการชาทั้งซ้ายและขวาจากนั้นก็เดินไม่ได้พาไปรักษาทุกโรงพยาบาลและก็ใช้ทุกวิธีไม่ว่าจะเป็นฝังเข็มกินยาแต่ว่าแม่ของเธอมันก็ไม่ได้ดีขึ้นมีแต่แย่ลงจะกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่แล้วลุงเป็นพี่ชายของแม่เธอเองนั่นแหละก็เลยแนะนำให้เธอไปหาอาจารย์ทางไสยเวทก็ทำมาหมดแล้วทั้งอาบน้ำมนต์กินยาต้มผีบอกนอนในโรงสะเดาะเคราะห์บางสกุลเป็นบางสกุลตายก็ทำมาหมดแล้วแต่แม่ก็ยังไม่มีแววว่าจะดีขึ้นเลยจนลุงพามาเจอกับหมอไสยเวทคนหนึ่งลุงบอกว่าหมอคนนี้เป็นสายเขมรพอเจอหน้าน้องอายก็บอกว่าน้องเขาเป็นคนมีองค์ถ้าอยากจะให้แม่หายแล้วก็อายจะช่วยได้โดยวิธีง่ายๆก็คือการรับขันห้าไปแล้วนำไปบูชาอาจารย์หมอเขมรพูดอย่างชัดเจนเลยว่าไม่เกิน3 วันแม่จะหายลุกขึ้นมาเดินได้เหมือนไม่เคยป่วยมาก่อนน้องอายคิดอยู่2 วันและก็ตัดสินใจรับขันห้าก็เพราะว่าหมอที่โรงพยาบาลบอกว่าแม่สุดหนักตอนนี้กลายเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงที่มีอาการหนักขึ้นเรื่อยๆอายเธอก็เลยตกลงไปรับขันห้าจากอาจารย์เขมรมาคืออายไปรับช่วงเช้ามันเสร็จตอน 11 โมงกว่าๆนะครับแล้วก็กลับไปเยี่ยมแม่ที่โรงพยาบาลด้วยความเป็นห่วงพอเธอมาถึงเท่านั้นแหละครับอายเธอบอกว่าแม่ของเธอมีอาการแบบเหมือนหายใจไม่ออกลูกตาจะถลนออกมาให้ได้แต่แล้วแม่ก็ลุกขึ้นนั่งเองแล้วก็เรียกชื่อของเธอออกมาเสียงดังลั่นเลยทั้งหมอทั้งพยาบาลวิ่งกันให้วุ่นเพราะว่าแม่ของน้องอายหายจากอาการป่วยต่างๆแบบปลิดทิ้งหรือว่าโดยสิ้นเชิงตอนนี้แม่กลับไปที่บ้านสามารถกลับไปคุมคนงานรับจ้างเย็บผ้าได้แล้วเดินไปตลาดได้ถือของหนักๆกลับมาจากตลาดได้โดยที่ไม่ต้องกินยาอะไรเลยหลังจากนั้นผ่านไปได้ประมาณสัก3 เดือนความผิดปกติก็เกิดขึ้นกับอายคือในคืนนั้นหลังจากที่พาแม่กลับบ้านจากโรงพยาบาลแล้วอายฝันว่าเธอกำลังวิ่งหนีผีซึ่งเป็นผีอะไรก็ไม่รู้แต่งตัวอย่างกับลิเกเธอวิ่งหนีอย่างเหนื่อยเลยวิ่งจนวิ่งไม่ไหวแล้วและไอ้ผีลิเกตัวนั้นมันก็ตามมาทันแล้วมันก็จิกหัวของเธอพร้อมกับพูดว่ากูทำให้มึงแล้วมึงต้องเป็นของกูแล้วเธอก็ตกใจตื่นขึ้นและหลังจากคืนนั้นอายก็เริ่มมีอาการผิดปกติเกิดขึ้นมันเริ่มต้นที่อาการหูแว่วคืออายได้ยินเสียงคนคุยกันไม่ใช่แค่2 คนแต่ได้ยินเสียงคนเป็น10คนกันเลยคุยกันอยู่ข้างหูทั้ง2 ข้างของเธอจนทำให้เธอนอนไม่หลับพอเช้าขึ้นมาอายก็ไปเล่าให้ลุงฟังก็ลุงคนที่พาไปรับขันห้านั่นแหละลุงก็พาอายกลับไปหาหมอเขมรคนนั้นซึ่งเขาบอกว่าคนที่มีองค์ก็จะเป็นอย่างนั้นแหละไม่เป็นไรอีก 2-3 วันก็หายไปแล้วมันก็หายไปจริงๆสำหรับอาการหูแว่วเหล่านั้นแต่ว่ามันกลับมีอาการที่หนักกว่าเดิมคือวันนั้นเธอกลับบ้านมืดเพราะต้องไปส่งของกับลุงนะครับตอนเดินเข้ามาในซอยบ้านคือบ้านมันเป็นซอยใหญ่เข้าไปใช่ไหมครับแล้วก็บ้านเธอมันต้องเข้าซอยเล็กๆเข้าไปตอนเธอเดินเข้าไปในซอยบ้านเธอเห็นว่าในซอยบ้านเธอมีคนเยอะกว่าปกติมากๆเพราะในทุกครั้งแค่ทุ่ม2 ทุ่มก็ถ้าจะไม่มีคนกันแล้วแต่ว่าในวันนี้เธอเห็นผู้คนเยอะแยะเต็มไปหมดเลยคือเดินไปเดินมากันในซอยอย่างเยอะเลยแล้วอายก็เริ่มสังเกตว่าคนที่เดินอยู่ในซอยนั้นมันไม่ใช่คนมันคือผีล้วนๆไม่ปนอย่างอื่นเลยภาพที่อายเล่ามาก็คือว่าเป็นศพที่แห้งๆแบบหนังติดกระดูกเลยผิวสีดำสนิทและผิวกายก็หยาบๆกันทุกคนและที่สำคัญคือทุกคนไม่มีตาตรงที่ด้านหน้าของทุกคนเลยมันเป็นหลุมโบสีดำลึกเข้าไปเพียงแค่นั้นเองอายเธอร้องไห้ด้วยความกลัวและก็วิ่งเข้าไปในซอยอย่างเร็วเธอบอกว่าในซอยมันก็ค่อนข้างแคบเธอวิ่งชนผีเหล่านั้นแบบนับไม่ถ้วนเลยว่าชนไปกี่ตัวเธอได้แต่ขออย่างเดียวเลยว่าขอให้ไปถึงบ้านให้ไวที่สุดแต่ที่หนักที่สุดมันก็คือมันเหมือนกับฝันแต่ว่าเธอว่ามันต้องเป็นเรื่องจริงเพราะอายเธอรู้สึกว่ามันเหมือนกับว่ามีคนควบคุมตัวเธอคือในคืนนั้นนะครับเธอมาอยู่ที่ริมฟุตบาทตรง4 แยกใกล้ๆร้านสะดวกซื้อคืออายเธอบอกว่าตอนนั้นเธอมีสติแล้วก็รู้ตัวทุกอย่างแต่เธอไม่สามารถควบคุมตัวเองได้มีคนควบคุมให้เธอลุกขึ้นมาจากเตียงแล้วก็เดินออกมาจากบ้านอายบอกว่าพยายามฝืนตัวเองนะครับแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เลยเธอถูกบังคับด้วยอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าเธ
อเดินออกมาจากบ้านอ่ะมันไกลมากๆอ่ะและเธอก็ยืนอยู่ตรงนั้นอ่ะนานมากๆเหมือนกันเวลามันผ่านไปแล้วมันก็มีลำแสงบางอย่างปรากฏขึ้นมาช่วยเธออายบอกว่ามีคุณลุงคนหนึ่งสภาพอ่ะชัดเลยคือคนจรจัดเป็นคนเก็บขยะนะครับเข็นรถเก็บขยะผ่านเธอไปแล้วก็ไปหยุดตรงกองขยะตรงริมถนนนั่นเลยที่เขาเอาขยะมากองไว้ให้รถขยะมาเก็บในตอนเช้ามืดแต่ลุงไม่ได้สนใจขยะแต่กับสนใจมาที่เธอมากกว่าว่ามายืนอยู่ตรงนั้นทำไมเพราะลุงเมื่อจอดรถเก็บขยะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดินตรงมาหาเธอเลยซึ่งในตอนนั้นอายเธอเห็นลำแสงที่เปล่งประกายออกมาจากตรงหน้าอกของลุงซึ่งร่างกายของเธอที่ควบคุมไม่ได้ในขณะนั้นเธอรู้สึกร้อนรนแต่สำหรับเธอมันคือแสงที่ให้ความอบอุ่นเธอรับรู้ถึงพลังความเมตตาได้อย่างชัดเจนลุงเข้ามายืนมองเธอใกล้ๆแล้วก็เดินวนรอบๆตัวเธอปากก็บ่นพึมพำอะไรก็ไม่รู้พอครบรอบน้องอายบอกว่าเหมือนกับว่าเธอหลุดออกจากแบบหลุดออกจากผีอำอย่างไงอย่างนั้นเลยเพราะว่าตอนที่ลุงเดินวนอายกับรู้สึกอึดอัดเหมือนกับว่าหายใจไม่ออกพอเธอหายใจเฮือกใหญ่เท่านั้นนะครับเธอก็สามารถกลับมาคุมตัวเองได้ในทันทีพอเธอรู้สึกตัวเธอก็กลับมามองหาลุงเก็บขยะคนนั้นแต่ลุงก็หายไปแล้วไม่เห็นแม้กระทั่งรถเข็นที่ลุงเข็นมาเลยพอเล่ามาถึงจุดเนี้ยเราก็มาถึงบ้านอาจารย์กันพอดีนะครับซึ่งอาจารย์สวดมนต์เสร็จพอดีเลยตอนที่พวกผมมาเจอหน้าอาจารย์อาจารย์ก็พูดขึ้นเลยว่าตอนเนี้ยขันธ์ 5อยู่ไหนอายพิมพ์แล้วก็แอนมองหน้าผมแบบงงๆแต่สำหรับผมมันคือเรื่องปกติแล้วครับอย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าอาจารย์ชอบเป็นอย่างนี้ตลอดและจะก็นั่งลงตรงหน้าแท่นบูชาพวกเราก็เลยต้องนั่งลงตามอาจารย์ซึ่งพอเรานั่งลงอาจารย์ก็พูดต่อเลยว่าขันธ์ในทางศาสนานั้นมันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายของเรานั่นเองที่แยกออกมาเป็น5กองคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณซึ่งเรียกได้ว่าขันธ์5หรือขันธ์ทั้ง5นั่นก็คือร่างกายกับจิตใจของเรานั่นเองการรับขันธ์มันหมายถึงการที่เราไปสร้างพันธสัญญายินยอมให้ผู้หนึ่งผู้ใดมีสิทธิ์ในขันธ์5ของเราโดยมีสิทธิ์กระทำใดๆกับเราก็ได้ผ่านขันธ์5นี้แม้แต่จะถ่ายกรรมชั่วหรือการให้เรารับกรรมแทนทั้งที่ไม่ใช่เวรกรรมของเราแต่เกิดจากการที่เรารับกรรมเวรของผู้อื่นการเข้าพิธีรับขันธ์ตามสำนักต่างๆหลายคนคงจะเข้าใจว่าที่เราทำไปเพื่อที่เราเจ็บป่วยจะได้หายคู่ที่ทิ้งไปจะกลับมาหรือทำให้เราสมหวังการรับเอาเป็นการถือเอาเป็นการยินยอมเป็นการยอมรับให้ขันธ์นั้นๆหรือว่าสิ่งนั้นนอกเหนือจากร่างกายและจิตใจคือขันธ์5ที่เรามีอยู่แล้วคือมีมาตั้งแต่เกิดให้เขาเข้ามาอยู่ให้เขาเข้ามาอาศัยให้เขาเข้ามาครอบครองให้เขาเข้ามามีอำนาจเหนือกว่าร่างกายจิตใจอันดีที่วิเศษของเราที่มีมาตั้งแต่เกิดแล้วนั้นมันรวมความแล้วการรับขันธ์ก็คือการยินยอมพร้อมใจให้ขันธ์เหล่านั้นให้เข้ามาอยู่ในร่างกายนี้มันหมายความว่าเราต้องดูแลคอยบริหารให้ขันธ์5ของเราและขันธ์5ของพวกพูดผีปีศาจหรือผีเปรตเหล่านั้นที่เราไปรับมาแล้วให้ได้อยู่ได้กินให้ได้เป็นที่อุดมสมบูรณ์อย่างเดียวกับร่างกายและจิตใจของเรานี้ซึ่งถือว่าเป็นภาระหน้าที่ที่ต้องทำคือทำเพิ่มเติมเป็นอีกเท่าตัวหนึ่งเลยหากว่าเจ้าตัวผู้ที่รับขันมาละเลยหรือหลงลืมไปมิได้ดูแลไม่ดูแลให้ดีเท่าที่ควรพูดผีหรือเปรตเหล่านั้นก็จะสามารถทำอันตรายแก่ผู้ที่รับขันมาได้อย่างสาหัสเลยทีเดียวฉะนั้นแล้วเมื่อเราทุกคนก็ล้วนมีขันธ์5ครบถ้วนกันมาตั้งแต่เกิดคือมีมาตั้งแต่ลืมตาออกมาดูโลกนั่นแหละจึงไม่มีความจำเป็นอะไรเลยที่เราจะต้องไปแสวงหาขันธ์จากที่อื่นมาเพิ่มหรือเป็นภาระเข้าไปอีกซึ่งเราไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เรารับมานั้นเป็นอะไรและต้องดูแลไปจนจบกระทั่งตายจากโลกนี้ไปน้องอายฟังจบน้องอายก็น้ำตาเล็ดออกมาเลยและบอกว่าเขาช่วยแม่หนูไว้แล้วหนูจะต้องทำยังไงคะอาจารย์มองลงไปที่เธอแล้วก็ตอบอย่างทันใจเลยว่าเขาไม่ได้ช่วยแม่หนูเขาแค่ทำตามสัญชาตญาณของเขาร่างที่เห็นนั้นเป็นร่างเดิมตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ซึ่งหมอผีคนนั้นไปจับวิญญาณเขาเอามาทำหุ่นพยนต์เพื่อใช้ป้องกันใส่เวทดำที่จะมาเข้าตัวเขาแต่ว่ามันต้องมีเหตุผิดครูบางอย่างทำให้เขาต้องปล่อยออกมาในขันธ์5ที่หนูไปรับมานั่นแหละซึ่งถือว่ามันหมดพันธสัญญากับเขาไปแล้วเขาปล่อยให้มันเป็นไปตามกรรมของหนูไปต้องอายเงยหน้าขึ้นมาถามทั้งน้ำตาเลยว่าแล้วแม่หนูจะเป็นอะไรไหมคะ
อาจารย์ตอบด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่นและเมตตามากๆเหมือนคนเป็นพ่อเลยด้วยคำพูดที่ว่าหนูเป็นอภิชาตบุตรนะลูกแม่นั้นโชคร้ายโดนกรรมเก่าเจ้ากรรมนายเวรตามมาให้ชดใช้กรรมตอนเนี้ยแม่หนูหมดกรรมแล้วสบายใจได้เพราะว่ากรรมนั้นมันมาตกอยู่กับหนูแล้วน้องพิมพ์เคนายครับก็สวนขึ้นมากลางป้องเลยว่าอ้าวอาจารย์แล้วมันจะดีได้ยังไงนะคะผมสะดุ้งขึ้นมาเลยอาจารย์มองหน้าพิมพ์แบบงงๆแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับส่วนผมรีบลากเธอออกมาเลยและก็บอกว่าอาจารย์กำลังจะช่วยไม่ต้องพูดพอผมกลับเข้ามาพิมพ์ก็เห็นแอนกำลังจดอะไรบางอย่างแล้วอาจารย์ก็บอกว่าวิธีแก้ไขมันไม่ได้ยากอะไรแอนบอกว่าอาจารย์ให้จดสิ่งที่ต้องเตรียมเอาไว้ทั้งหมดเลยค่ะก่อนที่จะถึงเลิกให้น้องอายไปอยู่กับแอนก่อนและอาจารย์ก็บอกเรื่องสำคัญเรื่องของการถอนขันซึ่งอาจารย์บอกว่ามันมีหลายวิธีแต่วิธีที่เลือกมาเนี่ยเป็นวิธีที่ดีที่สุดคือการฝังไว้ในดินกับพระแม่ธรณีแต่ก่อนที่จะทำพิธีต่างๆเนี่ยน้องอายควรทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณตนนั้นที่เรารับขันมาและก็ถอนขันเขาด้วยเพื่อให้เขาได้ไปเกิดหรือไปอยู่ในภพภูมิที่ดีกว่านี้แล้วอยู่ๆพี่นัทก็โผล่พรวดเข้ามาเห็นพวกเรานั่งอยู่กันเต็มเลยไม่ได้ตกใจเลยนะครับแต่กลับทำหน้าดีใจรีบนั่งลงเลยแล้วก็เล่าถึงสาเหตุการมาหาอาจารย์ในครั้งนี้ว่าคือเมื่อวันก่อนพี่นัทกลับบ้านนอกเห็นวัดบ้านเกิดเลยเห็นมาตั้งแต่เด็กๆนะครับวัดเนี้ยซึ่งพี่เขาบอกว่าเป็นวัดที่สร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยาชำรุดทรุดโทรมอย่างหนักคือปกติก็โทรมหนักอยู่แล้วยิ่งตอนนี้เนี่ยยิ่งหนักกว่าเดิมท่านเจ้าอาวาสก็เลยอยากที่จะหาเงินมาซ่อมโบสถ์หลังเก่าที่ใกล้จะพังเต็มที่แล้วซึ่งวัดบ้านนอกห่างไกลนะครับก็ไม่ค่อยจะมีปัจจัยอยู่แล้วล่ะและก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีพี่นัทก็เลยอาสารับโปรเจกต์นี้มาจากนั้นก็เลยเดินทางมาปรึกษาอาจารย์แล้วพิมพ์เคนายก็แทรกเข้ามากลางป้องอีกแล้วเธอบอกว่าพอดีเลยตอนที่บริษัทไปพักร้อนกันที่รีสอร์ทเธอได้คุยกับพี่วิรัตคิดว่าบริษัทของเราเนี่ยน่าจะทำบุญใหญ่กันนะและพิมพ์ก็หันไปถามอาจารย์แบบว่าคือรู้นะครับว่าเธอเคารพอาจารย์มากแต่น้ำเสียงมันไม่เหมือนถามอาจารย์เลยมันเหมือนถามลูกน้องเธอมากกว่าแล้วมีเวลาทั้งหมดกี่วันพอผมได้ยินปุ๊บผมก็ลากเธอมาเป็นครั้งที่2แล้วก็บอกว่าไม่ต้องพูดมีอะไรถามผมสรุปได้ว่าเรามีเวลา6วันก่อนจะถึงวันพระซึ่งเป็นฤกษ์ที่อาจารย์ให้มาดังนั้นหมายความว่าเราต้องทำบุญให้เสร็จก่อนวันนั้นและเมื่อเราสรุปกันเสร็จเราก็กลับเข้ามานั่งในห้องหน้าแท่นบูชาปู่เพียงแค่ก้นของผมแตะพื้นเพียงเท่านั้นมันมีลมกันโชกมาอย่างแรงนะครับคือหน้าต่างทุกบานในบ้านของอาจารย์โดนลมพัดปิดเข้ามากระแทกกับขอบหน้าต่างเสียงดังสนั่นลั่นบ้านกันเลยแม่ครับภรรยาของอาจารย์นะครับเธอตกใจร้องกรี๊ดแล้วก็วิ่งเข้ามานั่งรวมกับพวกเราในห้องซุกพิมพ์แอนกอดอายแบบกันตัวกลมเลยและนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่ผมเห็นสีหน้าท่าทางของอาจารย์โกรธและนี่ก็เป็นผีเพียงไม่กี่ตัวเท่านั้นนะครับที่มันกล้าหรือว่ามันโง่ก็ไม่รู้ที่มาท้าทายอาจารย์ถึงที่บ้านกันเลยพอลมสงบลงประตูบ้านของอาจารย์ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่ามันเป็นประตูไม้เป็นแผ่นใหญ่ๆหนาๆเลยแล้วก็เป็นไม้เก่าด้วยคืออันมันใหญ่มากมันก็เปิดออกแล้วสิ่งที่เห็นอยู่ตรงนั้นมันก็คือซากศพของชายคนนั้นที่ผมเห็นในภาพเลยมาเป็นซากแห้งๆผิวกายแห้งแล้วก็แตกออกจนเห็นเส้นเอ็นกล้ามเนื้อที่แห้งๆภายในที่ใบหน้าผิวหนังที่แห้งมันรีบติดกะโหลกดวงตาข้างซ้ายมันกลวงดวงตาข้างขวาด้วยผิวหนังที่มันแห้งมันยุบตัวลงจนทำให้ลูกตาข้างขวานั้นมันเหมือนกับว่ามันโปนออกมาเป็นลูกตากลมๆเหมือนกับว่ามันจะหลุดออกมานอกเบ้าซะให้ได้แต่ที่เด่นที่สุดก็คือว่าเขายังมาในชุดตัวพระละครนอกแล้วก็ใส่เครื่องทรงมากันแบบว่าเต็มยศกันเลยมันยืนขวางอยู่หน้าประตูแล้วก็หัวเราะด้วยน้ำเสียงเยาะเย้ยเบาๆอาจารย์ลุกขึ้นในวินาทีนั้นเลยครับแล้วก็เดินตรงไปที่หน้าประตูเลยโดยที่ไม่ได้เอาของขลังหรือว่าย่ามอะไรติดตัวไปเลยคือประตูบ้านเปิดปุ๊บอาจารย์ก็ลุกขึ้นยืนแล้วก็เดินไปเลยผมแทบจะวิ่งตามไม่ทันเลยคือในมือผมมีเพียงแค่หมากคำที่เพิ่งจะทำให้อาจารย์เสร็จเมื่อกี้นี้เองมันติดมือมาด้วยแล้วผีตัวนั้นมันก็พูดภาษาอะไรก็ไม่รู้ที่ผมฟังแล้วไม่เข้าใจแต่ผมว่าสำเนียงมันคุ้นๆไงคือผมมารู้ในตอนหลังว่ามันเป็นภาษาเขมรจากพี่นัทนั่นแหละซึ่งมันพูดว่าให้อาจารย์ส่งตัวน้องอายมาถ้าอยากแก่ตายแต่ว่าอาจารย์ไม่ได้ตอบอะไรกลับไปนะครับทั้งสองคนไ
ไม่ใช่สิ1 คนกับ1 ผีอะยืนจ้องตากันแบบว่าจะกินเลือดกินเนื้อกันเลยล่ะผมรีบกลับไปหยิบมีดหมอของอาจารย์ที่อยู่บนพานหน้าแท่นปู่อะแล้วก็รีบเอากลับมาให้อาจารย์เลยแต่อาจารย์นะกลับยกมือแบบทำท่าปฏิเสธอะตัวที่สายตาไม่ได้ลดละจากซากผีชายตนนั้นเลยแต่อาจารย์นะกลับหยิบหมากที่อยู่ในมือผมอะเอาเข้าไปเคี้ยวแทนด้วยความใจเย็นมันเหมือนกับว่าดังขงเบ้งที่ใช้แผนเมืองร้างเพื่อหลอกสุมาอี้อย่างจากนั้นชายในชุดละครนอกตนนั้นก็ใช้สายตาเหลือบไปทางตาข้างขวานะครับผมเหลือบไปทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาปรากฏว่ามันมีร่างของสัมภเวสีแต่ว่าตอนนั้นที่ผมมองผมว่ามันน่าจะเป็นผีทาสซะมากกว่านะเพราะว่าผีทุกตัวที่มาในตอนนั้นมันมีโซ่ตรวนติดที่คอแล้วก็ติดที่ขามาด้วยเสียงโซ่กระแทกกับพื้นดังสนั่นกันเลยทีเดียวจำนวนที่มานะครับมันก็มากมายกันอย่างเนืองแน่นเลยครับและสภาพที่มานั้นมันเป็นซากศพที่มีแต่กระดูกติดเศษเนื้อหนังมาเพียงบางส่วนเท่านั้นผมกะด้วยสายตานะน่าจะไม่ต่ำกว่า100ถึงแม้ว่ามันจะไม่เป๊ะนะครับแต่ผมว่ามันก็ใกล้เคียงละคือแบบว่ามายืนกันเต็มลานหน้าบ้านเลยแล้วก็รอบบ้านกันเลยทีเดียวแค่มาโผล่ที่หน้าต่างรอบห้องแท่นบูชาปู่ผมว่าก็น่าจะเกิน100เลยนะผมคิดเอาเองนะครับผมแต่ในวินาทีนั้นผีชายในชุดละครนอกตนนั้นนะครับหันกลับมาผมรู้สึกเลยว่ามันมีพลังงานบางอย่างเคลื่อนเข้ามาและท่าทางการยืนของอาจารย์ก็เริ่มเปลี่ยนไปคือปกติอาจารย์จะยืนตัวตรงนะครับค่อยๆย่อตัวแบบหลังคุ้มเล็กน้อยและมีอาการสั่นแบบเล็กๆน้อยๆที่แขนที่มือผมบอกเลยว่าใจผมคิดเลยนะครับว่างานเนี้ยปู่ลงอาจารย์แล้วแน่ๆในจังหวะที่ผมคิดคือในวินาทีนั้นเลยอาจารย์ก็ก้าวเท้าไปข้างหนึ่งเพียงครึ่งก้าวเท่านั้นพร้อมกับพ่นน้ำหมากกระจายออกมาเป็นฝอยเลยซึ่งเมื่ออาจารย์พ่นน้ำหมากออกมาแล้วมันกลายเป็นลูกไฟขนาดใหญ่เลยพุ่งเข้าใส่ร่างของผีชายตนนั้นในชุดละครนอกนั่นแหละครับผมคือที่ยืนอยู่ตรงหน้าเลยของอาจารย์แค่วิเดียวจริงๆร่างของผีชายคนนั้นก็ไฟลุกท่วมไปทั้งตัวร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดคือให้นึกถึงคนที่เล่นกระบอกไฟแล้วอมน้ำมันไว้ในปากครับแล้วก็พ่นออกมาเป็นฝอยใส่คบเพลิงมันก็กลายเป็นลูกไฟขนาดใหญ่ยังไงอย่างนั้นเลยแต่ว่าผีชายตนนั้นจะเจ็บปวดเพียงใดมันก็แค่ไม่นานเพราะว่ามันฮึดขึ้นมาอีกครั้งแล้วก็กำลังจะพุ่งตรงเข้ามาหาอาจารย์ที่ยืนอยู่ตรงหน้าซึ่งไม่ห่างจากมันเท่าไหร่อาจารย์คายชานมาออกมาแต่ว่าไม่ได้ปั้นนะครับกลายเป็นว่าอาจารย์ขยำในมือขวาซึ่งผมได้ยินเสียงอาจารย์ร่ายพระเวทแต่บอกเลยว่านั่นไม่ใช่เสียงอาจารย์แต่เป็นเสียงของปู่แน่ๆเพราะว่าร่ายพระเวทเป็นภาษาเทพซึ่งเป็นภาษาและสำเนียงที่ผมเคยได้ยินมาก่อนตอนที่ปู่ลงอาจารย์หลายครั้งแล้วจากนั้นก็ใช้มือขวาที่ขยำหมากนั่นแหละครับผมปาชานหมากออกไปใส่ร่างของผีชายตนนั้นที่กำลังโดนไฟไหม้ลุกท่วมและก็พุ่งตัวเข้ามาหาอาจารย์ในวินาทีนั้นเลยแล้วเสียงระเบิดก็ดังขึ้น3 ครั้งปังปังปังเสียงดังสนั่นลั่นโลกกันเลยเสียงเหมือนประทัดสามเหลี่ยมแล้วร่างของผีชายตนนั้นก็กระเด็นไปคือตั้งแต่หน้าประตูบ้านไปจนถึงหน้าประตูรั้วบ้านของอาจารย์มันก็ประมาณสัก15 เมตรเห็นจะได้ร่างของผีชายตัวนั้นในชุดตัวพระละครนอกมีสภาพไม่เกรียมเป็นตอนตะโกเลยก็ว่าได้นอนกองอยู่หน้าประตูรั้วบ้านแล้วบรรดาเหล่าสัมภเวสีผีทาสพวกนั้นก็หายไปปล่อยให้ลูกพี่นอนกองอยู่ตรงนั้นควันลอยฟุ้งขึ้นมาเลยแล้วฝนก็ตกลงมานะครับปู่คงจะออกจากร่างอาจารย์ไปแล้วเพราะผมเห็นท่าทางของอาจารย์คนเดิมที่ผมเคารพรักมากที่สุดกลับมาแล้วซึ่งในตอนนั้นอาจารย์เดินกลับไปที่แท่นบูชาเหมือนกับว่าอาจารย์จะหาอะไรบางอย่างและอาจารย์ก็หยิบมันขึ้นมามันเป็นตลับอะไรสักอย่างหนึ่งสีเหลืองมีสนิมด้วยนะครับผมคือมันเป็นตลับเหล็กนะครับแต่รูปร่างของมันประหลาดมันคุ้นตายังไงก็ไม่รู้ลักษณะของมันมันเป็นตลับยาวๆขนาดเล็กๆขนาดเหมาะมือเอาว่างั้นเถอะเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานอยู่ๆผมก็นึกออกขึ้นมาน่าจะใช่นะมันคือกล่องสังกะสีของหมากหอมเยาวราชนั่นเองและตอนนั้นอาจารย์ก็เดินไปที่ตรงหน้าประตูบ้านเลยแล้วก็ออกพุ่งตรงไปที่ประตูรั้วผมก็รีบวิ่งตามออกไปได้แต่เห็นตอนที่อาจารย์ใช้นิ้วชี้ข้างขวาแตะที่หน้าผาก
ของผีชายตนนั้นซึ่งมันไม่เกรียมไปเลยไม่เกรียมจนดูไม่ออกแล้วว่านั่นคือสภาพของความเป็นคนหรือเป็นผีหรือเป็นซากอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันก็มีลำแสงเล็กๆติดมาที่ปลายนิ้วในวินาทีนั้นซากของร่างชายในชุดตัวพระละครนอกนั้นก็สลายกลายเป็นผงสีดำๆกองลงไปกับพื้นแล้วอาจารย์ก็นำลำแสงเล็กนั้นใส่ในกล่องสังกะสีของหมากหอมเยาวราชตอนนั้นนะผมคิดเลยนะครับว่าวิญญาณที่อยู่ในกล่องหมากหอมเยาวราชมันคงจะชุ่มคอชื่นใจแน่ๆเลยพออาจารย์กับผมเดินกลับเข้ามาน้องอายก็พุ่งเข้ามากราบที่เท้าของอาจารย์แล้วก็พูดขึ้นว่าขอบคุณค่ะอาจารย์พร้อมกับน้ำตาแห่งความดีใจที่หลุดพ้นจากเคราะห์กรรมครั้งนี้ไปได้แต่ว่าอาจารย์ก็ยังบอกนะครับว่ายังไงเราก็ต้องทำพิธีถอนขันกันนะจากนั้นพี่นัทก็พูดขึ้นเลยว่าอาจารย์นี่สุดยอดเลยนะครับไม่ต้องใช้ของขลังอะไรเลยก็จัดการผีร้ายได้อย่างราบคาบและอาจารย์ก็ชอบทำหน้าแบบเนี้ยแบบว่าคือเก๊กหน้าขึ้นมาเลยสายตาที่อาจารย์ทำมันแบบว่าเหมือนกับว่าจะบอกพวกนั้นว่ารู้แล้วว่าเก่งไม่ต้องอวยจากนั้นอาจารย์ก็พูดขึ้นว่ากระบี่มันอยู่ที่ใจแค่มาคำเดียวก็ไร้เทียมทานผมคิดแล้วว่าต้องพูดแบบนี้พออาจารย์พูดจบพิมพ์K9ก็สอดเข้ามาในวินาทีนั้นเลยคือว่าผมห้ามไม่ทันแล้วล่ะครับเธอพูดว่าอาจารย์คะกระบี่ไม่ได้อยู่ที่ใจค่ะแค่อยู่ถัดไปจากพังงาแค่นั้นเองข้าอาจารย์ไม่ต้องพูดผมก็รีบแทรกเข้าไปเหมือนกันหลังจากทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปหลังจากที่เราทำบุญกันเสร็จเรียบร้อยอาจารย์ก็จ้างให้คนขุดหลุมขนาด1 ศอกลึก3 ศอกก่อนเริ่มทำพิธีให้น้องอายจุดธูป16 ดอกแล้วกล่าวคำถอนขัน5จากนั้นก็เอาไปปักไว้กลางแจ้งแล้วก็นำพานขัน5ที่ไปรับมานะครับใส่ลงในหลุมพร้อมกับกล่องสังกะสีหมากหอมเยาวราชที่บรรจุวิญญาณของชายในชุดละครนอกคนนั้นเอาไว้ตอนที่กลบหลุมเราก็ยังนิมนต์พระมาสวดบังสกุลให้นะครับสวดให้กับดวงวิญญาณดวงนั้นให้ไปสู่สุคติ EP ที่75รับขันตอนที่เราหาเงินไปทำบุญกันนะครับพิมพ์เป็นแม่งานใหญ่ในครั้งนี้ผมยอมรับพิมพ์เธอในเรื่องหัวคิดที่มีแต่ความแปลกใหม่อยู่เสมอคือเธอไปเช่าพื้นที่ว่างๆที่อยู่ตรงข้ามบริษัทเลยเพราะว่ามันว่างมากๆเลยและรูปแบบการจัดงานเธอจัดงานแบบเป็นงานวัดครับเป็นงานวัดบ้านนอกด้วยนะคือยกเข้ามาอยู่ในกลางเมืองกันเลยโดยที่บริษัทเราไปขอสปอนเซอร์จากลูกค้าของเรานั่นแหละให้มาร่วมในครั้งนี้กันด้วยและก็หาของเล่นที่มีในงานวัดพวกชิงช้าสวรรค์ม้าหมุนมีสาวน้อยตกน้ำด้วยนะปลาโป่งผมจำไม่ได้วันนักร้องลูกทุ่งเราเชิญใครมานะครับสรุปแล้วเราได้เงินจากการจัดงาน3 วันมา1 ล้านนิดโดยพี่วิรัตบอกกับเราทุกคนว่าเงินที่ได้จากงานเนี่ยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นโดยค่าใช้จ่ายเช่นพวกค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าพื้นที่และอื่นๆจิปาถะบริษัทจะเป็นผู้จ่ายเองแต่ว่าเนื่องจากเป็นงานบุญงานกุศลค่าใช้จ่ายที่บริษัทจ่ายไปนั้นจะนำไปหักกับโบนัสของทุกคนในปลายปีอย่างเท่าเทียมกันผมเล่าให้อาจารย์ฟังแล้วอาจารย์ก็หัวเราะใหญ่เลยจากนั้นอาจารย์ก็พูดว่าเพราะแสวงหามิใช่รอคอยเพราะเชี่ยวชาญไม่ใช่เพราะโอกาสเพราะสามารถมิใช่เพราะโชคช่วยดังนี้แล้วลิขิตฟ้าหรือจะสู้3 ตัวตรงๆผมถอนหายใจพร้อมกับคิดในใจว่าผมคงต้องยกเลิกเคเบิลกับงดซื้อ DVD หนังจีนให้อาจารย์สักพักแล้วล่ะออกัสสตอรี่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ